สวัสดีครับนี่คือรายการออกคัสสตอรี่ซีซั่น2เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและอย่าลืมถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้เราขอนำเสนอเป็น EP ที่80ถ้ำตอนที่2อย่าใช้เวลาเพื่อหาข้ออ้างในความผิดพลาดจงใช้เวลาหาทางแก้ไขไปสู่ความสำเร็จความเดิมตอนที่แล้วผมว่านะไปฟัง EP ที่78กันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มต้นที่ตั้งแต่เช้าตรู่เลยด้วยกลุ่มชาวบ้านมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงทั้งหลายแหล่นะครับมาก่อตัวรวมตัวกันคือใครอยากรู้อยากเห็นเรื่องของเมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าทุกคนทั้งหมู่บ้านเลยทั้งเห็นแล้วก็ทั้งได้ยินเสียงมันอึกกระทึกคึกโครมเสียงดังลั่นอย่างกับสงครามโลกครั้งที่3เลยทุกคนต่างก็เลยมาสอบถามข้อมูลกันเสียงดังโวยวายตั้งแต่เช้ามืดกันเลยคือผมในขณะที่ยังกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่นะครับได้ยินเสียงของลุงมนลั่นขึ้นมาเลยในเรื่องที่ทุกคนถามลุงมนก็ตอบกลับไปว่ายังไม่เจอเว้ยแล้วก็ไม่รู้อะไรต่อผมได้ยินเสียงลุงมนเดินเข้ามาในบ้านจากนั้นก็ได้ยินเสียงทุกคนต่างแยกย้ายกันไปเรื่องมันมาเริ่มต้นตรงที่ว่าตอนที่เรามานั่งกินกาแฟแล้วก็รวมตัวกันเพื่อพูดคุยถึงเรื่องเมื่อคืนถ้าใครยังไม่รู้เรื่องนะครับเชิญเลยย้อนกลับไปฟังใน EP ที่78ถ้ำตอนที่1ได้ว่าเรื่องราวนะมันวุ่นวายแค่ไหนก่อนฟังตอนที่2คือว่าจะได้ไม่งงกันนะครับแล้วมันก็เริ่มต้นที่ว่าผีหญิงเนี่ยนามคนนั้นบอกออกมาก่อนที่ร่างจะสลายไปว่ามันมีถ้ำด้านหลังเขาและก็วิญญาณร้ายที่กลายเป็นปีศาจตนนั้นแหละครับที่จับน้องจ๋าไปเช้าวันนี้วันที่4แล้วเหลือเวลาน้อยลงไปทุกทีเราต้องรีบกันให้มากขึ้นกว่านี้แล้วลุงบุญบอกว่าอีกด้านหนึ่งของเขาลูกนั้นมันมีทางเดินมันเดินได้เป็นทางเดินเล็กๆที่เลาะไปตามไหล่เขาแต่ว่าลุงมนไม่เคยเห็นเลยว่ามันมีถ้ำหรือว่าโพรงอะไรเลยแต่ว่าพี่ตีกับพี่นัทไม่เห็นด้วยและคิดว่ามันต้องมีแน่ๆหรือว่ามันจะถูกร่ายเวทบังตาเอาไว้แน่ๆก็เลยอาสาไปสำรวจเส้นทางบนเขากันนะครับพร้อมกับพี่นัทโดยที่ลุงมนจะเป็นผู้นำทางในครั้งนี้และแล้วพวกเขาทั้ง3คนก็เดินทางไปเมื่อเวลามันผ่านไปได้ทักมาสักชั่วโมงเมื่อกว่ามั้งทั้งหมดก็กลับมาในสภาพที่แบบว่าเหงื่อท่วมตัวแต่ว่าไม่พบอะไรเลยพอพวกพี่ๆเขานั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งอยู่ดีพี่เต๋ก็เหมือนกับว่าฉุกคิดหรือว่านึกอะไรออกขึ้นมาแล้วก็พูดว่าตอนที่เดินสำรวจเส้นทางผ่านตรงจุดหนึ่งพี่ตีบอกว่าเขารู้สึกได้เลยว่ารอยสักที่หน้าอกแล้วก็ที่แผ่นหลังของเขามันร้อนขึ้นมามันร้อนมาตามลายเส้นอักขระมันร้อนจนพี่ตีสะดุ้งขึ้นมาพอมองดูรอบๆเขาก็เห็นแต่ภูเขากับป่าไม่เห็นถ้ำหรือว่าอะไรเลยมีแต่ก้อนหินต้นไม้แล้วก็แดดครับแดดล้วนๆพออาจารย์ได้ฟังก็เงียบไปแล้วก็ลุกขึ้นไปนะครับไปเตรียมของที่เราจะไปกันในคืนนี้อาจารย์หายไปในห้องผมได้ยินเสียงอาจารย์ท่องพระเวทอยู่อาจารย์ท่องพระเวทอยู่นานมากแล้วอาจารย์ก็ออกมาตอนบ่ายแก่ๆเลยดูอาจารย์แบบเหนื่อยมากนะครับแล้วก็บอกให้ผมเข้าไปในห้องไปเตรียมของเอาของที่ลงพระเวทแล้วใส่ในย่ามให้เรียบร้อยคราวนี้เอาไปให้ครบดูไอ้ที่มันเป็นประโยชน์ด้วยเราจะไปกันตอน6:49เป็นเลิกดีจากนั้นผมก็เข้าไปในห้องเก็บของตามที่อาจารย์สั่งอย่างครบถ้วนส่วนอาจารย์ขอไปเอนหลังก่อนนะซะงั้นเลยผมเข้าไปในห้องเห็นของที่อาจารย์เตรียมไว้นั้นผมตกใจมากเพราะว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงเบื้องหน้าผมคือมันไม่ใช่มีดหมอแล้วล่ะแต่ว่าที่ผมดูอยู่ตอนนี้มันสามารถเรียกได้คำเดียวเลยว่ามันเป็นดาบหมอมากกว่านะเพราะว่านอกจากที่ใบดาบจะลงอาคมแล้วสนิมเลือดที่ขัดไม่ออกยังคงเกาะที่ใบดาบอย่างเหนียวแน่นเห็นแล้วมันดูน่ากลัวมากๆเพราะดูแล้วใบดาบมันยังคมกริบอยู่เลยแล้วสิ่งที่อาจารย์เตรียมไปมันก็มีดังนี้ครับมีดาบหมอ1 เล่มผงกำยานสีขาวบรรจุมาในกระป๋องนมตาหมีถ้าใครนึกไม่ออกนะครับให้ไปเซิร์ช Google ดูหารูปดูนะครับมันจะเป็นกระป๋องอลูมิเนียมที่คนเก่าๆเขาชอบเอามาใส่น้ำแล้วแช่ในตู้เย็นมันเป็นกระป๋องกลมๆนะครับเอาไว้กินน้ำเย็นๆชื่นใจต่อมา
ก็มีน้ำมนต์บรรจุขวดสีขาวขุ่นอีก6ขวดพายันอีกเปิ้งหนึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเข้าใจนะแต่ว่าไอ้เจ้านมถั่วเหลืองแลคตาซอยอีก2แพ็คยูโรเค้ก2แพ็คขนมถั่วทอด1ถุงซูกัสรสผลไม้1แท่งฮอนรสน้ำผึ้งผสมมะนาวอันนี้ไม่ได้นับและไอ้ของพวกนี้มันเกี่ยวอะไรกันด้วยอาจารย์บอกว่าเพื่อหิวระหว่างทางและผมก็ได้มีโอกาสถามอาจารย์ว่าดาบนี้ท่านได้แต่ใดมาอาจารย์ตอบอย่างไวเลยว่าลุงมุนคนนั้นหนาท่านให้ผมสวนไปอย่างไวเลยท่านทำชอบสิ่งใดหรือวานบอกจบแล้วอาจารย์ไม่ได้คิดมาก่อนด้วยแต่อยู่อาจารย์ก็ตอบกลับมาว่าท่านทำข้าตกเขาเจ็บเจียนตายท่านให้รางวัลอย่างนี้ก็ได้เหรอผมจำได้นะครับว่าวันนั้นทีมงานของเราพร้อมกันมากๆพร้อมกันทุกอย่างเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นและเราก็ออกเดินทางตามเวลาที่อาจารย์กำหนดไว้มุ่งหน้าตรงไปยังพื้นที่เป้าหมายแล้วอาจารย์ก็บอกให้ผมโปรยผงกำยานรอบๆบริเวณนั้นและนำมาโปรยรอบๆจุดที่เรายืนอยู่เป็นวงกลมขนาดกว้างพอสมควรนะครับและให้พวกเราอยู่ในวงกลมนั้นได้แบบสบายๆจากนั้นอาจารย์ก็ไล่พระเวทกำกับและอาจารย์ก็นั่งลงพวกเราก็นั่งลงตามกันไปคือนั่งไปกับพื้นนะครับเพื่อรอเวลาแต่ว่าผมแปลกใจตรงที่ว่ารอไปรอมายูโรหมดไป2แพ็คแล้วถั่วทอดไปครึ่งถุงแลคตาซอยไป4กล่องอยู่ๆอาจารย์ก็พูดขึ้นว่าพวกเราพร้อมกันแล้วนะผมว่าอาจารย์นั่นแหละที่พร้อมแล้วหรือยังนี่อาจารย์คิดถึงเด็กหญิงตัวน้อยๆที่ถูกปีศาจจับตัวไปบ้างหรือเปล่านะคนเราถ้าอดข้าวจะอยู่ได้สักกี่วันแล้วยิ่งเป็นเด็กด้วยในระหว่างที่ผมกำลังคิดอยู่นะครับพอผมหันกลับมาเท่านั้นแหละครับคือผมเห็นพี่ตีถอดเสื้อออกคือพี่ตีเข้ามาในชุดบอลนะครับแล้วยืนหันหน้าเข้าหาอาจารย์แล้วก็พนมมือส่วนอาจารย์ก็ยืนพนมมือเหมือนกันแต่ว่ามีดาบอาคมอยู่ในมืออาจารย์ไล่พระเวทชั่วคู่ก่อนที่จะเป่าไปที่กระหม่อมพี่ตีซึ่งอาจารย์เป่ามันมาพร้อมกับลมที่พัดอย่างแรงมาแบบวูบเดียวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เงียบลงแต่ว่ามันมีกลิ่นเข้ามาแทนมันเป็นกลิ่นเน่าๆมันเน่าซะยิ่งกว่าเน่าซะอีกนะแต่เหมือนกับว่าอาจารย์กับพี่ติจะไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วทั้งคู่ก็นั่งลงกับพื้นผมกับพี่นัทก็เลยเข้ามานั่งใกล้ๆเป็นวงเดียวกันซึ่งผมมารู้ในตอนหลังว่าทำไมอาจารย์ถึงทำแบบนี้อาจารย์ต้องใช้ยันที่หลังของพี่ติเพื่อคลายมนที่มันบังตาถ้ำมันเอาไว้ซึ่งความจริงแล้วหลังจากที่ทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับพี่นัทขึ้นไปดูกันอีกครั้งหนึ่งผมถึงได้รู้ว่ามันน่าจะเรียกว่าถ้ำไม่ได้มันหนักกว่าตอนที่แล้วอีกที่เราเรียกกันว่าโพรงมันต้องเรียกว่าช่องระหว่างซอกหินดีกว่านะแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นมันเหลือเชื่อผมว่าตอนนี้เรามาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันก่อนดีกว่าอาจารย์บอกให้ผมขยับเข้ามานั่งใกล้ๆแล้วถามผมว่าเอาย่ามสีขาวมาแล้วก็ให้ผมถือเอาไว้แล้วของที่อาจารย์ให้เตรียมมาพร้อมนะผมบอกอาจารย์กลับไปว่าเรียบร้อยครับจากนั้นอาจารย์ก็ให้ผมท่องคาถาบูชาครูแล้วก็เทพในตอนนั้นผมไม่เข้าใจเลยว่าจมูกผมมันชินกับกลิ่นเน่าๆหรือว่ากลิ่นมันหายไปแล้วพอผมท่องบทบูชาครูแล้วก็เทพจบซึ่งตอนนั้นผมหลับตาพนมมือนั่งท่องอยู่ตรงนั้นแหละครับผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์กับพี่ตีลุกขึ้นผมก็เลยทำตามคือลืมตาขึ้นมาก่อนแต่ว่ามันเหมือนกับว่าผมไม่ได้ลืมตาเพราะมันยังคงมืดตึ๊ดเหมือนเดิมเลยแต่ว่าผมได้ยินเสียงมันเพิ่มเติมขึ้นมาคือมันเป็นเสียงของน้ำมันไหลกลิ่นเน่าหายไปแต่ว่าผมได้กลิ่นอับๆชื้นๆเข้ามาแทนแล้วผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์เรียกผมแล้วมันก็เหมือนกับว่าผมตื่นขึ้นแล้วก็ลืมตาขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้ผมเห็นอาจารย์กับพี่ตีไม่ค่อยถนัดแต่ผมไม่เห็นพี่นัทซึ่งอาจารย์บอกว่าให้เขาอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วพอผมมองไปรอบๆผมได้รู้ว่าตอนนี้เราทั้ง3คนอยู่ในถ้ำในที่สุดเราก็มาถึงถ้ำกันสักทีแล้วคราวนี้เป็นถ้ำจริงๆคือผมมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมืดมากและอาจารย์ก็ไม่ให้เราเปิดไฟด้วยถึงแม้ว่าอาจารย์ไม่ห้ามเราก็ไม่มีไฟฉายหรือว่าอะไรที่มันจะส่องสว่างได้อยู่แล้วแต่แล้วอาจารย์ก็บอกผมว่าเอาเทียนไขในยับเอามาจุดทีสิซึ่งผมก็บอกเลยว่าอาจารย์ครับเราไม่ได้เอาเทียนไขมานะครับอาจารย์ก็บอกว่าให้ผมควานหาดูก่อนแล้วผมก็ทำตามปรากฏว่าพอผมยื่นมือลงไปควานหาผมเจอเทียนไขสีขาวห่อหนึ่งผมตกใจนะตอนแรกที่หยิบเทียนไขสีขาวออกมาคือมือผมมันไปโดนไม้ขีดไฟก้านยาวอีกกล่องหนึ่งซึ่งตอนแรกผมได้ยินเสียงกล่องไม้ขีดในย่ามนะหลังจากที่ผมกับพี่ติช่วยกันจุดไฟ
แล้วก็จุดเทียนนำไปวางในจุดต่างๆมันทำให้ถ้ำนั้นสว่างไสวขึ้นมาผมถึงได้เห็นความใหญ่โตอลังการภายในถ้ำแสงมันส่องสว่างจนทำให้ผมพบกับความงามของถ้ำและเกล็ดมันเป็นเกล็ดหินสะท้อนแสงหินงอกหินย้อยลำธารน้ำที่ไหลออกมาจากในถ้ำซึ่งเหมือนกับว่ามันก็เหมือนถ้ำทั่วๆไปนะครับแล้วสิ่งที่มันไม่เหมือนถ้ำทั่วๆไปที่ผมเคยไปมาคือผมได้ยินเสียงคนผมว่าต้องเป็นเสียงเด็กหญิงแน่ๆมันเป็นเสียงแบบคลางเบาๆที่แบบว่าที่มาจากด้านในถ้ำที่เราต้องเข้าไปอีกไม่ต้องคิดอะไรมากกันแล้วครับเรา3 คนจุดเทียนกันคนละเล่มแล้วรีบเดินตามเสียงนั้นเข้าไปในถ้ำด้านในที่ไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกับอะไรอีกเพราะว่ายิ่งเดินเข้าไปถ้ำมันยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้ยินเสียงชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ได้พบกับน้องจ๋าที่ตอนนี้เธอนอนอยู่บนแท่นหินขนาดเท่าตัวเธอเลยน้องจ๋านอนหายใจแผ่วๆคือสภาพของคนที่ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำนะครับ4 วันแล้วมันก็ต้องอ่อนเพลียบ้างแหละแล้วก็หลับไปแล้วว่าคงจะนอนละเมอออกมามั้งผมรีบตรงเข้าไปอุ้มน้องแต่ว่ายกน้องเขาไม่ขึ้นไม่ใช่เพราะว่าน้องเขาหนักนะครับแต่เป็นเพราะว่าผมยกตัวเธอไม่ขึ้นจริงๆเหมือนกับว่าตัวเธอถูกยึดติดกับแท่นหินนั่นเลยแท่นหินอันที่เธอนอนอยู่นั่นแหละครับแล้วอาจารย์ก็เดินเข้ามาตรงที่น้องจ๋านอนอยู่ตรงนั้นแหละครับแล้วก็ไล่พระเวทกำกับผงกำยานที่กำมาในมือจากนั้นอาจารย์ก็โปรยขึ้นไปเหนือร่างของน้องจ๋าแวบเดียวเท่านั้นน้องจ๋าลืมตาขึ้นพอเห็นหน้าผมกับพี่ตีเท่านั้นแหละครับก็ผวาด้วยความหวาดกลัวเพราะคิดว่าผมกับพี่ตีเป็นวิญญาณปีศาจที่จับตัวน้องเข้ามาแน่ๆน้องจ๋าโวยวายไปโวยวายมาก็ล้มฟุบสลบไปอีกครั้งหนึ่งอาจารย์บอกให้ผมรีบเข้าไปอุ้มเธอและรีบออกไปจากที่นั่นกันดีกว่าผมวิ่งเข้าไปอุ้มน้องจ๋าแล้วก็เดินตามอาจารย์กับพี่ตีออกมาจากจุดนั้นเลยขอบอกเลยว่าเจ็บเท้ามากเพราะว่าพื้นมันเป็นหินล้วนๆแล้วผมต้องอุ้มเด็กวิ่งอีกมันทั้งเจ็บเท้าทั้งเหนื่อยแทบขาดใจแต่พอเรามาถึงห้องโถงห้องแรกที่เราจุดเทียนไขไว้ผมรู้สึกเลยว่าแสงของมันสว่างเกินกว่ากำลังของแรงเทียนมากๆแล้วแสงสว่างนั้นมันก็แสบตาผมเห็นหลังอาจารย์แวบๆหายเข้าไปในแสงที่สว่างมากจนผมต้องหลับตาเพราะว่าตาผมสู้กับแสงสว่างไม่ไหวมันเพียงวูบเดียวครับที่ผมหลับตาและผมก็กลับมาได้กลิ่นเหม็นเน่าๆอีกแล้วกลิ่นมันยังคงโชยอยู่อย่างรุนแรงแบบต่อเนื่องเลยและเมื่อผมลืมตาขึ้นมามันลืมตาขึ้นมาด้วยความเหม็นนะครับผมอาจารย์พี่นัทลืมตามาพร้อมๆกันเลยแต่ว่าผมไม่ได้อุ้มน้องจ๋าอยู่ในเวทีนั้นผมจะเอ่ยปากถามอาจารย์ก็พูดสวนว่าให้เรารีบขึ้นไปรับน้องจ๋ากันแต่ว่าตอนนั้นผมสังเกตเห็นแล้วว่าพี่เต๋ดูมีอาการแปลกๆและพี่นัทก็รีบไปเอาไฟฉายขนาดใหญ่มาเปิดเพื่อให้แสงสว่างแล้วเราก็ได้เห็นน้องจ๋านอนอยู่กลางทางเดินที่เรากำลังจะขึ้นไปฝั่งที่ติดกับไหล่เขาที่มันเป็นเหมือนกำแพงหินนั่นแหละครับถ้าเงยหน้ามองขึ้นไปตรงนั้นแหละครับมันมีช่องระหว่างซอกหินที่ผมได้บอกไปแล้วและช่องนี้นั่นแหละครับเป็นต้นเหตุของกลิ่นแน่ๆแต่พอผมจะรีบเข้าไปอุ้มน้องจ๋าอาจารย์ก็บอกผมว่าอย่าพึ่งแล้วก็มองไปที่ช่องระหว่างซอกหินนั่นแหละบอกให้ผมเอาผ้ายันออกมาแล้วก็ลงคาถากำกับผงกำยานก่อนที่จะให้ผมกับพี่นัทหาทางขึ้นไปเอาผ้ายันไปวางที่หน้าช่องระหว่างซอกหินนั้นแล้วก็เอาผงกำยานเทลงบนผ้ายันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอุ้มน้องจ๋าเด็กหญิงวัย8 ขวบนั้นกลับบ้านคือกว่าผมจะตะเกียกตะกายขึ้นไปได้จริงๆนะมันก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ละครับแต่ว่าบอกกันตรงๆเลยจากใจลูกผู้ชายเลยผีก็กลัวงูก็กลัวพี่นัทส่องไฟขึ้นมาเนี่ยมันแยงตาสว่างจ้ามองอะไรแทบจะไม่เห็นเหม็นเน่าก็เหม็นเน่าแต่ผมต้องทำไม่สำเร็จเพราะผมนำผ้ายันขึ้นไปวางเท่านั้นแหละครับความเหม็นมันหายไปเหมือนกับว่าไม่เคยมีกลิ่นเกิดขึ้นเลยพอผมเทผงกำยานลงบนผ้ายันคือผมต้องท่องพระเวทไปด้วยตอนที่เทผงกำยานลงไปและผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อเสียงฟ้าร้องอยู่ๆมันก็ดังขึ้นมาซะงั้นดีนะผมไม่ได้ทำกระป๋องกำยานหล่นลงไปและเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยผม
ก็ลงมาอุ้มน้องจ๋ากลับบ้านลุงมนที่บ้านลุงมนน่ะดีใจกันมากชาวบ้านต่างมารอดูอยู่ที่บ้านลุงมนกันอ่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่เป็นห่วงจริงๆนะเพราะทุกคนต่างร้องไห้ด้วยความยินดีที่เห็นน้องจ๋ากลับมาได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าไม่มีใครสังเกตเลยว่าน้องจ๋าที่หลับเหมือนกับว่าร่างไร้วิญญาณหลับอยู่นิ่งๆไม่ไหวติงจนวันรุ่งขึ้นน่ะทุกคนเพิ่งจะสังเกตว่าเธอหรือน้องจ๋านอนอยู่ในท่าเดียวไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยหายใจแบบแผ่วเบาแบบว่าเป็นช่วงๆลุงมนบอกว่าอย่างเนี้ยเราต้องทำพิธีเรียกขวัญให้กับน้องแต่ว่าอาจารย์พูดแปลกๆว่าถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ทุกอย่างก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ผมว่าคนที่มีปัญหาน่าจะเป็นเพราะพี่ตีเพราะว่าวันนี้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าดูพี่ตีแบบแปลกๆไปคือยังไม่ใส่เสื้อนะครับยังถอดเสื้ออยู่เหมือนเดิมเดินรอบบ้านเลยและตอนที่พี่ตีหันหลังไปตักข้าวคือตอนเช้าเขาทำข้าวต้มนั่นแหละครับผมถึงได้เห็นว่าที่ด้านหลังของพี่ตีมันมีจุดแดงเต็มไปหมดเลยเป็นตะปุ่มตาป่ำแดงเถือกไปทั้งหลังเลยสาเหตุคืออย่างนี้ครับตอนที่อาจารย์ไปช่วยน้องจ๋าเนี่ยอาจารย์เอากายละเอียดไปโดยที่พาผมกับพี่ตีไปด้วยทิ้งกายหยาบไว้ตรงนั้นและตรงนั้นประเด็นหลักอยู่ที่ว่าอาจารย์ให้พี่ตีถอดเสื้อเพื่อใช้ยันที่ด้านหลังของพี่ตีเป็นการเปิดทางคลายมนต์บังตาเอาไว้แต่ว่าตอนที่ไปกันนั้นพี่ตียังไม่ได้ใส่เสื้อเลยและขอบอกเลยว่าที่นั่นยุงเยอะมากและเป็นยุงป่าด้วยก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับดีนะไม่เป็นไข้ป่าในตอนเช้าคือในตอนนั้นผมคิดว่าเรื่องคงจะจบแล้วแต่ว่าเรื่องมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้นั่นน่ะสิครับเพราะว่าในตอนบ่ายฝนมันตกกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลยว่าจะหยุดตกมันก็6 โมงเย็นแล้วซึ่งในช่วงบ่ายวันนั้นอาจารย์เข้าห้องพระสวดมนต์ทบทวนพระเวทอย่างเดียวอาจารย์เอาสมุดข่อยที่บันทึกพระเวทมาด้วยมันอยู่ในกล่องไม้แบบโบราณมากเลยลายไทยสภาพเก่ามากตั้งอยู่ตรงหน้าอาจารย์ตอนที่สวดมนต์แล้วก็ทบทวนพระเวทผมได้แต่คิดว่ามันไม่ใช่การสวดมนต์ธรรมดาแล้วล่ะเพราะว่าอาจารย์จะสวดมนต์เสียงดังมากและที่สำคัญคือต้องให้ผมเข้าไปนั่งสวดมนต์แล้วก็ทบทวนพระเวทด้วยในเกือบทุกครั้งเลยแต่ครั้งนี้ไม่พอตกค่ำแล้วทุกคนก็มานั่งรวมตัวกันอยู่ที่กลางบ้านคืออย่างนี้ครับบ้านของลุงมนเป็นบ้านที่เป็นเรือนไทยยกสูงแล้วก็ดูโปร่งโล่งสบายลมพัดเข้ามาแบบได้เย็นฉ่ำกันทั้งวันเลยและบ้านของลุงมนที่จริงแล้วมีคนอยู่เยอะมากญาติลุงมนก็มีหลายคนนะเป็นหลานชาย4 คนส่วนญาติทางป้าก็มี5 คนเป็นหญิงล้วนเลยรวมถึงน้องจ๋าด้วยก็เป็น6 คนแล้วทุกคนต่างมารวมกันที่กลางบ้านเพื่อดูอาการน้องจ๋าที่ยังคงหลับสนิทไม่ไหวติงอะไรเลยเพียงแค่นอนหงายหายใจแผ่วๆมันดูรวยละลินมันอยู่แบบเนี้ยตั้งแต่ที่ตอนพาเธอกลับมาแล้วนะแล้วพวกอาของน้องจ๋าก็เริ่มสังเกตว่าผิวหนังมันไม่ใช่แค่ใบหน้าของน้องจ๋าอย่างเดียวเท่านั้นที่เป็นแต่ว่ามันเป็นทั้งตัวคือมันค่อยๆเหี่ยวลงแล้วก็เหี่ยวลงสีผิวค่อยๆซีดลงจนกลายเป็นสีขาวยังกับว่าไม่มีเลือดคือตอนนี้น้องจ๋ากลายเป็นเด็กที่มีผิวเหี่ยวย่นอย่างกับอายุ100 กว่าปีเหี่ยวย่นไปทั้งตัวในตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตนะครับจนคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกอาจารย์กับพี่ติที่กำลังนั่งคุยกับพี่นัทแล้วก็ลุงมนอยู่หน้าบ้านในตอนแรกอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์ก็งงมากเหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงและในตอนนั้นนะครับผมกำลังเก็บข้าวของอยู่ในห้องพระพอจัดการเก็บข้าวของอาจารย์เรียบร้อยก็เปิดประตูออกมามันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทุกคนแตกคือเพราะว่าน้องจ๋าลืมตาขึ้นมาในจังหวะที่ผมเปิดประตูห้องพระพอดีเลยทำให้เห็นเลยว่าดวงตาสีดำสนิทไม่มีตาขาวแล้วก็ลุกขึ้นนั่งในวินาทีนั้นเลยมันเป็นวินาทีเดียวกับที่อาจารย์กับพี่ตีแล้วก็พี่นัทพร้อมด้วยลุงมนเดินมากลางห้องพอดีน้องจ๋ากลายเป็นปีศาจเด็กหญิงตัวเล็กๆที่มีกรงเล็บสีดำสนิทมีฟันที่แหลมคมแบบมันยื่นออกมาจากปากพอลุกขึ้นนั่งได้น้องจ๋าก็ชี้ไปที่อาจารย์พร้อมกับแยกเขี้ยวขู่ด้วยความโกรธอาจารย์เห็นผมยืนอยู่หน้าประตูห้องพระพอดีเลยก็เลยตะโกนบอกให้ผมเข้าไปเอาดาบลงอาคมมาผมรีบหันหลังเข้าไปคว้าดาบอาคมเล่มนั้นจากพานที่วางอยู่หน้าหิ้งพระผมขออธิบายนิดนึงนะครับว่าบ้านลุงมนเป็นบ้านเรือนไทยอายุของบ้านหลังเนี้ยมันก็100 กว่าปีแล้วที่ลุงมนซื้อต่อเขามาคือบ้านเรือนไทยเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าธรณีประตูทุกห้องเลยและก็สูงพอสมควรคนในสมัยนี้ถ้าไม่ระวังอาจสะดุดได้เช่นผม
คือหน้าแข้งของผมชนกับธรณีประตูอย่างแรงในตอนที่ผมไม่ทันระวังคือรีบก้าวออกมาหน้าแข้งข้างขวาของผมฟาดอย่างแรงจนผมเสียการทรงตัวเท้าซ้ายของผมข้ามธรณีประตูออกไปแต่ผมก็ยังคงเซไปข้างหน้าซึ่งในจังหวะนั้นน้องจ๋าในคาบของปีศาจก็พุ่งตรงเข้ามาหาผมเลยคือเปลี่ยนเป้าในวิธีเดียวกันเลยแล้วโศกนาฏกรรมมันก็เกิดขึ้นมันเป็นโศกนาฏกรรมที่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับดาบลงอาคมเล่มนั้นมันฟาดลงไปที่หัวของปีศาจน้อยคือน้องจ๋านั่นแหละครับคือมันฟาดลงไปแบบตรงๆที่กลางกระหม่อมมันลึกเข้าไปแบบมิดด้ามดาบลงอาคมเล่มนั้นมันติดอยู่คาหัวน้องจ๋าเลยแล้วเลือดสีดำเข้มๆมันก็ทะลักออกมาพร้อมกับมันโชยกลิ่นเลือดเน่าๆเหม็นคลุ้งเลยทันทีในวินาทีนั้นเลยทุกคนตะลึงเมื่อได้เห็นภาพมันต่อหน้าต่อตาเลือดที่ทะลักออกมามันออกมาจากร่างปีศาจน้องจ๋านั่นมันค่อยๆกัดก่อนร่างของเธอให้กลายเป็นเลือดแล้วก็ไหลลงไปนองกับพื้นเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นพร้อมกับลมฝนที่พัดกระโชกเข้ามาอย่างแรงคือที่บ้านลุงมนยังคงใช้ตะเกียงอยู่โดนลมไปก็ดับครับแต่ยังดีที่มันมีบางอันยังให้ความสว่างอยู่แล้วมันก็มีเสียงหัวเราะมาจากทุกทิศทุกทางเลยคือมันเป็นเสียงของคนคนเดียวกันนะครับแต่ว่าหัวเราะไม่พร้อมกันเหมือนกับว่าคนคนนั้นมีเป็นร้อยแล้วก็หัวเราะคนในบ้านทั้งหมดไปรวมตัวที่อาจารย์เลยส่วนผมยังคงตะลึงกับสิ่งที่ผมได้ทำลงไปในวิธีนั้นผมบอกง่ายๆคือว่าผมยังช็อกอยู่เลยซึ่งผมบอกเลยว่าในวิธีนั้นผมทำอะไรไม่ถูกสมองผมมันวิ่งไปหมดแล้วสภาพร่างของปีศาจน้องจ๋าค่อยๆละลายไปต่อหน้าต่อตาเลยในขณะที่ดาบลงอาคมยังอยู่ในมือแต่ร่างของน้องจ๋ายังคงละลายไปเรื่อยๆแล้วผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าให้เอาดาบมาให้อาจารย์แล้วผมก็ได้สติดึงดาบออกจากร่างแล้วก็รีบเอามาให้อาจารย์เลยและอาจารย์ก็ไล่พระเวทจากนั้นก็เป่าพระเวทลงบนดาบเล่มนั้นแล้วผมก็เหลือบไปเห็นตัวอักษรที่อยู่บนใบดาบมันเปล่งแสงสีทองออกมาคือความจริงแล้วที่ใบดาบมีการลงอักขระแล้วก็ลวดลายที่งดงามมากแต่ว่าสนิมเลือดที่มันเกาะอย่างแน่นเลยมันบดบังอักขระแล้วก็ลวดลายดาบนั้นจนหมดสิ้นและคราวนี้ผมก็ได้ยินเสียงเท้าที่เหยียบบันไดขึ้นมาคุณจำได้นะครับในตอนที่แล้วว่าผมเห็นภาพการประหารชีวิตที่โหดร้ายที่สุดคือว่าถ้าไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ภายในดาบเดียวแล้วมันจะเป็นลางร้ายแล้วเราก็ได้เห็นร่างที่ไร้หัวของผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อยๆก้าวขึ้นมาบนบ้านทีละก้าวทีละก้าวอย่างช้าๆคือว่าในทุกครั้งที่เราเห็นผีหรือว่าเห็นศพมันยิ่งเป็นศพของคนโบราณด้วยแล้วเราจะเห็นมาในสภาพแบบว่าศพแห้งๆหรือว่าเป็นซากศพที่เดินได้แต่ว่าในคราวนี้เราได้เห็นศพของชายที่ถูกตัดหัวมาในสภาพที่ว่าเพิ่งโดนประหารมาเมื่อกี้นี่เองคือเลือดสดๆยังคงพุ่งกระฉูดออกจากลำคอตามจังหวะการเต้นของหัวใจเลือดสดๆพุ่งกระฉูดออกมาไหลอาบล่างตั้งแต่ลำคอจรดปลายเท้าเนื่องจากพี่เขาไม่มีหัวอันเนี้ยไม่ตลกนะครับแต่ว่าผมสงสัยจริงๆว่าเขาทำอย่างนี้ทำไมเด็กวัย8 ขวบนั่นไปทำกรรมอะไรกับเขาไว้ทำไมถึงได้ทำเช่นนี้จะมีวิธีไหนบ้างนะที่จะทำให้เขาหมดเวรหมดกรรมต่อกันอาจารย์มาบอกในตอนหลังว่ามันมี2 กรณีนะครับคือว่าเขาทำเองกับมีคนสั่งให้เขาทำแต่ดูจากรูปการแล้วอาจารย์ว่าเขาทำเองแต่ไม่รู้ว่าทำเพราะอะไรและก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงถ้าเขาไม่เอาเด็กมาคืนต้องใช้อะไรที่มันแรงกว่านี้แล้วล่ะแล้วอาจารย์ก็ใช้ดาบลงอาคมเขียนอักขระแบบเป็นยันที่กลางอากาศเลยเหมือนอาจารย์เขียนยันบนอากาศและในจังหวะนั้นผีหัวขาดตัวนั้นก็ค่อยๆก้าวเข้ามาคือก้าวตรงเข้ามาหาพวกเราเลยและอาจารย์ก็วักผมกำยานจากกระป๋องนมตาหมีนะครับคือไล่พระเวทแล้วก็โปรยออกไปยันที่อาจารย์เขียนในอากาศพอผงกำยานล่วงลงมามันกลายเป็นอักขระลำแสงสีทองที่ขวางกั้นกลางระหว่างผีหัวขาดนั้นกับกลุ่มของพวกเราแล้วร่างของชายในชุดขุนนางที่ไม่มีหัวเดินตรงเข้ามาแบบว่าไม่ได้กลัวยันของอาจารย์เลยแม้แต่น้อยและเมื่อร่างของผีหัวขาดตัวนั้นสัมผัสกับลำแสงอักขระมันก็เหมือนตะข่ายที่ล้างร่างนั้นเอาไว้คือเขาไม่สามารถจะเดินออกมาได้แล้วผมก็ต้องตกใจอีกครั้งเมื่อเห็นว่าผีหัวขาดในชุดขุนนางโบราณตนนั้นในมือขวามีมีดเล่มใหญ่ด้วยคือว่าเล่มใหญ่ของอาจารย์เองนะครับมันง้างดาบแล้วฟันทีเดียวยันพระเวทของอาจารย์
คือขาดกระจุยแล้วเจ้าผีหัวขาดตัวนั้นน่ะก็ง้างดาบขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษอันนี้ของจริงเลยครับคือเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นในเวทีเดียวกันเลยคือพี่ตีโผล่เข้ามาอย่างไวมากในจังหวะที่ผีหัวขาดตนนั้นน่ะกำลังจะฟาดดาบลงมาอย่างแรงผมบอกเลยว่าผมเห็นเจ้าผีหัวขาดตัวนั้นฟาดดาบลงบนหลังพี่ตีแล้วก็เส้นลายอักขระที่หลังพี่ตีสว่างขึ้นมาเป็นลำแสงสีขาวผมตกใจร้องขึ้นมาว่าไม่เข้าดาบเล่มใหญ่ที่คมกริบฟาดอย่างแรงลงบนหลังพี่ตีที่พุ่งเข้ามาช่วยอาจารย์เสียงเหล็กกับเนื้อมันกระทบกันดังพลากพี่ตีค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาแล้วบอกว่าใช่ไม่เข้าแต่จุกแล้วก็เจ็บมากช่วยจุกด้วยแล้วเหมือนกับจะล้มพับไปข้างหน้าคือจะทับอาจารย์ผมต้องรีบเข้าไปประคองพี่ตีอะไรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นแหละผมรู้ว่าอาจารย์โกรธมากอาจารย์ถึงขนาดทิ้งดาบลงพื้นแล้วก็ล้วงไปที่กระเป๋าควักเอามีดหมอออกมามันแปลกที่อาจารย์ทุกครั้งจะต้องท่องพระเวทก่อนใช้ในทุกครั้งแต่ว่าครั้งนี้ไม่ผมไม่ได้ยินเสียงอาจารย์ท่องพระเวทเลยเพราะว่าผมหันไปเก็บดาบก่อนที่จะมีคนเหยียบหรือว่าข้ามดาบของมันจะเสื่อมอาคมมันจะคลายซึ่งทำให้ผมเห็นแล้วว่าอาจารย์พูดพร้อมกับเดินเข้าไปใกล้ๆผีหัวขาดตัวนั้นและอาจารย์ก็พูดว่ามึงกล้าทำลูกหลานกูเหรอแล้วก็แทงมีดหมอเข้าตรงกลางอกแบบมิดด้ามเลยและผลที่ตามมาคือว่าเจ้าผีหัวขาดในชุดขุนนางตนนั้นมันกระเด็นออกไปคือหลุดออกไปนอกประตูเลยเกือบตกบันไดหน้าบ้านแล้วเลือดแดงสดๆพุ่งกระฉูดออกเป็นสายทะลักออกมาจากล่างอย่างต่อเนื่องมันนอนจมกองเลือดตัวเองอยู่ตรงหน้าลานบ้านผมว่าอาจารย์ต้องโกรธเพราะอาจารย์เดินตามไปอย่างไวพอผมคว้าดาบได้ก็รีบตามอาจารย์ไปอย่างไวเหมือนกันคือมันยังไม่ตายนิ้วมันยังคงกระดิกอยู่อาจารย์ก็บอกให้ผมรีบไปเตรียมน้ำมนต์ซึ่งผมก็ไปเตรียมมาอย่างไวเลยโดยที่ผมยังคงเหน็บดาบอันนั้นอยู่ข้างกายผมตลอดเวลาพอผมเอาขันน้ำมนต์มาให้อาจารย์ใช้มีดหมอจุ่มลงไปในขันน้ำมนต์พร้อมกับลายพระเวทแล้วก็ใช้ตอกที่พรมน้ำมนต์นะครับผมพรมไปทั่วร่างซึ่งทำให้ผีหัวขาดตอนนั้นดูสงบลงแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะสิ้นฤทธิ์ไปแล้วและผมก็เลยสงสัยว่าน้องจ๋าตัวจริงอยู่ไหนผมค่อยๆพาอาจารย์เข้ามานั่งพอหันหลังค่อยๆประคองอาจารย์เข้ามาเท่านั้นแหละครับผมต้องผวากับเสียงที่ดังขึ้นมาจากพี่ตีแล้วก็ลุงมนอีกครั้งผมก็รีบวิ่งออกไปดูภาพที่เห็นคือพี่ตีกับลุงมนโดนเจ้าผีหัวขาดมันบีบคอแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกับลุกขึ้นยืนผมเห็นแล้วว่าพี่ตีกับลุงมนเท้าลอยแล้วนะเท้าไม่แตะพื้นความคิดในตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวเลยว่าทำอย่างไรที่จะช่วยพี่ตีกับลุงมนได้แล้วผมก็ทำในสิ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะทำได้คือในตอนนั้นดาบอาคมมันเหน็บอยู่กับผมก็พุ่งเข้าไปพร้อมกับง้างดาบอาคมเล่มนั้นสุดแขนเลยแล้วฟันลงไปอย่างแรงที่สุดในชีวิตคือในตอนนั้นผีหัวขาดมันลุกขึ้นมาแล้วหันหลังให้ประตูเหมือนกับว่ามันจะเคลื่อนพี่ตีกับลุงมนลงไปข้างล่างผลคือผมฟันลงไปที่ไหล่ข้างขวาดาบอาคมนั้นมันตัดล่างผีหัวขาดนั้นแบบสะพายแร่งเลยล่างของมันล่วงลงพื้นพร้อมกับพี่ตีและลุงมนจากนั้นมันค่อยๆละลายมันกลายเป็นน้ำเลือดใสๆนองอยู่เต็มหน้าบ้านไปหมดอาจารย์ตามออกมาทันพอดีเลยแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ลูกหลานปู่จะทำอย่างนี้ไม่ได้ผมยังตกใจแล้วก็ช็อกซ้อนช็อกอีกในสิ่งที่ผมได้ทำลงไปแล้วลมก็พัดเข้ามามันพัดขึ้นมาแรงมากจากนั้นฝนก็ลงมาแบบพรำๆพอให้อากาศได้เย็นรู้สึกสดชื่นพออาจารย์พูดกับผมจบอันนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยบอกใครเลยนะมีแต่อาจารย์กับผมเท่านั้นที่รู้เพราะว่านั่นเป็นการเห็นร่างปู่ด้วยตาเนื้อและไม่ได้อยู่ในร่างของอาจารย์ด้วยตอนแรกผมเห็นไกลๆว่ามีลำแสงสีทองสว่างจากในความมืดที่มันแบบมืดสนิทจริงๆเหมือนกับว่ามีคนเดินมาแล้วใช้ตะเกียงส่องสว่างนำทางและเมื่อแสงนั้นส่องมาใกล้ๆผมถึงได้เห็นว่านั่นเป็นคนที่มีร่างกายกำยำสูงใหญ่ผิวกายเป็นสีทองสุกสว่างไปทางล่างและที่ใบหน้าเป็นชายที่มีความสุขแล้วก็สงบเปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาแต่ว่าเป็นยักษ์ไม่ใช่ยักษ์อย่างในหนังพวกจักรวงศ์นะครับแค่ฟันหน้าที่เลียงออกมาริมฝีปากเท่านั้นและก็เขี้ยวอันแหลมคมคู่หนึ่งแต่มันดูไม่น่ากลัวค่อยๆเดินเข้ามาในชุดพราหมณ์สีขาวเส้นผมมวยรวบตึงไว้ด้านหลังแล้วผมก็เห็นเด็กหญิงวัย8 ขวบเดินตาม
ข้างหลังมาอย่างช้าๆนั่นต้องเป็นน้องจ๋าแน่ๆเลยผมตะลึงอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่มีใครเห็นหรือว่าสนใจเลยว่าอาจารย์กับผมมองอะไรพอน้องจ๋าเดินเข้ามาในระยะที่แสงไฟตะเกียงที่บ้านของเธอน่ะน้องจ๋าก็วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามาอย่างบ้านแล้วก็วิ่งเข้าไปหาลุงมนกับทุกคนเลยทีนี้แหละครับทะเลน้ำตามากำลังงมเลยแต่ผมไม่ได้ละสายตาจากปู่เลยแม้แต่วินาทีเดียวจนร่างสีทองนั้นค่อยๆเลือนหายไปทุกคนถามเธอว่าไปไหนมาโดยที่ไม่มีใครสังเกตเลยว่าน้องจ๋าเธอไม่เปียกฝนเลยอาจารย์เดินเข้ามาแล้วก็ลงอักขระที่หน้าผากพร้อมกับเป่ากระหม่อมให้น้องจ๋าเธอเล่าว่าเธอเดินอยู่ในป่าที่ไหนก็ไม่รู้หาทางกลับบ้านไม่ได้เธอเดินอยู่สักพักก็บอกว่ามีพี่คนหนึ่งตัวใหญ่ๆแต่งตัวเหมือนกับอาจารย์เลยก็คือใส่ชุดพราหมณ์นะครับมาเจอเธอแล้วก็บอกว่าจะพากลับบ้านแล้วเธอก็เดินตามพี่คนนั้นกลับมาที่บ้านเลยคือน้องจ๋าไม่รู้เลยว่าเธอหายไป4 วันแล้วทุกคนต่างดีใจที่น้องจ๋ากลับมาคือทุกคนคิดว่าแค่ได้เธอกลับมาก็ดีใจแล้วออคัสตอรี่ซีซั่น2 EP ที่80ทำตอนที่2อย่าลืมนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามถ้าสิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวขอบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ต้องห่วงพลายตานีรักยิ้มนะครับเธอพักบำเพ็ญเพียรเรายังคงต้องได้เจอกับเธออีกหลายตอนแน่ๆงานนี้พี่ตีเจ็บหนักรอยโดนดาบที่ฟันกลางหลังเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่ายันอาจารย์เหนียวจริงการอาคมได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่กันช้ำในแค่นั้นเองดาบอาคมแล้วนั้นอาจารย์เอากลับมาด้วยนะครับเพื่อบูชาส่วนผมยังมือสั่นใจสั่นกับเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนนี้เองพี่นัทผู้ล่าเริงตลอดเวลายังคงสงสัยกับเรื่องราวที่ผ่านมาอย่างมากมายอาจารย์ยังเหมือนเดิมครับนิ่งเป็นหลับขยับเป็นรับประทานแล้วตอนที่เราขับรถกลับมาจู่ๆพี่นัทก็พูดขึ้นว่าสาวๆที่เนี่ยอบๆกันทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นสมัยผมหนุ่มๆนะจะเอายาผีบอกมาขายสักหน่อยผมก็เลยถามว่ามีจริงเหรอพี่ไอยาผีบอกเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้หญิงอบๆด้วยล่ะพี่นัทก็เล่าให้ฟังเลยว่าไม่รู้ซะแล้วว่าตอนแบบรุ่นๆพี่นัทเขาอยู่คณะเล่ขายยาแล้วมันก็มียาผีบอกที่ทำให้หุ่นดีมีคนมาซื้อสูตรยาเป็นแสนเลยนะแล้วมันได้ผลจริงๆเหรอพี่อ้าวไม่รู้ซะแล้วที่ยามันดังก็เพราะว่ามีผู้หญิงน้ำหนัก90 โลมาลองกินดูแค่หม้อเดียวเท่านั้นเชื่อไหมจาก90 โลน้ำหนักเหลือ7 ขีดอันนี้รวมโกรธด้วยนะออคัสสอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ